แล้วเราจะได้พบกันอีกณห้องสมุดปารีสโดยเจเน็ต สเกสเลียน ชานส์แปลโดยนาราสุภักโรจน์จากสำนักพิมพ์แพรวสำนักพิมพ์ค่ะแล้วเราจะได้พบกันอีกณห้องสมุดปารีสเล่าเรื่องของเหล่าผู้คนที่ทำงานในห้องสมุดอเมริกันในปารีสในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนื้อเรื่องภายในเล่มถูกเล่าสลับกันไปมาระหว่างเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2คือราวๆคริสตศักราช1939ก่อนที่สงครามจะคืบคลานเข้ามาในฝรั่งเศสจนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช1945ในห้วงเวลาที่สงครามจบลงเรื่องราวในส่วนนี้ถูกเล่าผ่านน้ำเสียงของโอดีนหญิงสาวผู้รักหนังสือเป็นชีวิตจิตใจอีกส่วนหนึ่งหนังสือได้ตัดสลับมายังเรื่องราวในอีกประมาณ40ปีต่อมาคือในปีคริสตศักราช1983ที่เมืองฟรอยด์รัฐมอนแทนาอเมริกาหนังสือส่วนที่2ถูกเล่าผ่านสายตาของเด็กหญิงวัยรุ่นอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิลลี่ตอนที่เรื่องเริ่มต้นโอดินกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสมัครงานเป็นบรรณารักษ์ณห้องสมุดอเมริกันในปารีสผู้เขียนเล่าถึงผู้คนหลากหลายทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดด้วยกันและเหล่าสมาชิกที่เข้ามาใช้บริการห้องสมุดเป็นประจำมันเป็นสังคมที่อบอุ่นผู้คนเป็นมิตรและเอื้ออารีต่อกันเรามารู้เอาในตอนจบเล่มว่าผู้คนเหล่านี้ส่วนมากมีตัวตนอยู่จริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเล่มนี้หลายเรื่องก็เป็นเรื่องจริงและหนังสือเล่มนี้ได้พยายามคงบรรยากาศของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเอาไว้ในช่วงแรกเรื่องดำเนินไปอย่างเอื่อยเฉยตัวละครแทบทุกตัวมีความสำคัญเกือบจะเท่ากันและทุกคนมีเรื่องราวชีวิตของตัวเองเราต้องย้อนกลับไปจดจำชื่อและคุณลักษณะของแต่ละตัวละครที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับได้ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยในช่วงสงครามเมื่อข่าวสงครามเข้มข้นและคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นชาวห้องสมุดอเมริกันแห่งนี้จึงเริ่มเตรียมตัวจัดเก็บและขนย้ายหนังสือหายากออกไปเก็บไว้ในชนบทอันห่างไกลและน่าจะปลอดภัยผู้ชายเริ่มถูกเรียกให้เข้าประจำการเป็นทหารเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามจดหมายถูกส่งมาจากแนวหน้าอย่างท่วมท้นเพื่อขอหนังสือไปอ่านในเวลาที่ว่างจากการรบแม้ว่าจะเกิดสงครามมนุษย์เราก็ยังคงอ่านหนังสือมีการบริจาคหนังสือจากผู้คนที่ได้รู้ข่าวเริ่มมีรายชื่อหนังสือต้องห้ามหนังสือที่ต่อต้านฮิตเลอร์มีรายชื่อของสมาชิกห้องสมุดที่ห้ามมาที่ห้องสมุดอีกต่อไปผู้อำนวยการห้องสมุดต้องเลือกว่าจะเปิดห้องสมุดอยู่บนความอันตรายหรือปิดห้องสมุดลงเพื่อความปลอดภัยสมาชิกห้องสมุดหลายคนที่เป็นชาวต่างชาติต้องเลือกว่าจะเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดหรืออยู่ที่นี่ต่อไปบนความเสี่ยงและนอกจากงานที่ห้องสมุดบางครั้งโอดินจะได้ไปช่วยงานที่โรงพยาบาลด้วยเรื่องค่อนข้างดำเนินไปเรื่อยๆผู้เขียนค่อยๆถ่ายทอดภาพของสงครามในช่วงเวลาที่ฝรั่งเศสวางตัวเป็นกลางและยอมให้เยอรมันเข้ามาควบคุมดูแลชาวยิวถูกตรวจสอบและเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเมื่อเวลาล่วงไปเมื่ออเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามชาวอังกฤษและชาวอเมริกันเริ่มกลายเป็นปฏิปักษ์หนังสือและห้องสมุดถูกตรวจสอบและควบคุมเราเพิ่งมารู้สึกสนุกเข้มข้นในช่วงท้ายๆผู้เขียนแสดงให้เห็นความขัดแย้งของผู้คนมากขึ้นเป็นความขัดแย้งภายในตนเองคนคนหนึ่งต้องทำหน้าที่ที่ตรงกันข้ามกับความคิดความรู้สึกของตัวเองเราว่าตรงนี้ผู้เขียนทำได้เกือบดีเลยจนกระทั่งในตอนจบประเด็นตอนจบมันแทบจะไม่เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดในเล่มจู่ๆก็รู้สึกเหมือนเล่มที่อ่านมาตั้งแต่ต้นเป็นคนละเล่มกับที่อ่านอยู่ในตอนสุดท้ายนี้เมื่ออ่านมาถึงตอนจบเราตัดสินใจได้ว่าเราไม่ชอบหนังสือเล่มนี้มันเกือบจะดีแล้วเชียวแต่จบแบบนี้มันช่าง